น้อยจ๋าออกมาแล้วจ้า2559เป็นวันดีของน้องออฟและน้อยแม่ขอไว้พอให้ทั้งคู่อยู่คู่กันตลอดไปจับมือกันเดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะแก่จะเฒ่าแม่ขอไว้พอให้ลูกมีความสุขตลอดไปค่ะไม่ไหววันเธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเราไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัวเธอที่รักกันในจิตใจให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ no เธอและฉันจับมือเคียงกันนับจากนี้ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมีเมื่อมีเธอคนที่สามวันนี้ก็คือก็จะรักและดูแลน้อยให้ยิ่งขึ้น
จะรวมถึงครอบครัวน้อยและครอบครัวของเราทั้งหมดครับดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงามขอบรั้วและริมทางเดินต้นหญ้าอยู่ในสนามบ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอเพราะเธอคือที่พักคือทุกสิ่งที่มีความหมายเมื่อเธออยู่เคียงชิดใกล้เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอกจะต้องเจอกับเรื่องราวที่ใครข่มเหงแต่ฉันเองไม่คิดกลัวต้องมีน้อยก็โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องใจเย็นๆทำอะไรค่อยๆ คิดมีอะไรก็ปรึกษากันอะไรนิดอะไรหน่อยก็มองทำเรื่องใหญ่ๆให้เป็นเรื่องเล็กเรื่องเล็กๆก็ให้มันหายไปชีวิตจะได้มีความสุขครับแค่นี้ครับสุดท้ายจะล้มตัวลงเองกายที่บ้านของฉันไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไรฉันยังคงมีแต่เธอเป็นความหวังและความเข้าใจพร้อมจะเก็บทุกสิ่งทิ้งความสุขทุกอย่างและจะทำทุกทางเพื่อบ้านดอกไม้ประตูจากกันดินทรายต้นไม้ใหญ่แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงามขอบรั้วและริมทางเดินก็ล้วนแต่มีคำถามบ้านนี้จะงามอย่างไรทำไมมีเธอเพราะว่าใจของเธอคือบ้านของฉันรักกันมาตั้งนานแล้วนะก็ขอให้น้อยกับออฟรักกันมากๆยิ่งขึ้นทุกๆวันนะแล้วก็ฝากออฟดูแลน้องสาวเจ้าด้วยนะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็มีหลานให้เจ้าอุ้มไวๆมาเป็นเพื่อนกับน้องบอสนะคะบ๊ายบายค่ะฝากถึงพี่ออฟกับพี่น้อยนะคะขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็เอาหลานมาให้เลี้ยงไวๆนะรออยู่เดี๋ยวแก่แล้วไม่ทันใช้นะครับก็ฝากพี่ออฟดูแลพี่สาวของผมด้วยถึงเขาอาจจะขี้วินไปนิดแต่เขาก็ แต่เขาก็จริงใจนะก็ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆมีความสุขมากๆมีลูกไวๆจะได้ช่วยกันเลี้ยงขอบคุณครับขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย